วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตค่ะสูตรเค้กช็อกโกแลตเข้มข้นราดด้วยซอสช็อกโกแลตกานาดเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาก็มาเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาละลายช็อกโกแลตและเนยรวมกันค่ะจะใช้เป็นเนยจืดและดาร์กช็อกโกแลตนะคะนำไปเวฟในไมโครเวฟแล้วก็นำออกมาคนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วก็พักส่วนผสมของเนยและช็อกโกแลตไว้ก่อนค่ะต่อไปก็มาเริ่มตีส่วนผสมเลยค่ะก็จะมีไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปค่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กผงโกโก้และผงฟูลงไปในโถค่ะจากนั้นใช้SPป้ายไปที่หัวตะกร้อค่ะแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเสร็จแล้วนำไปเข้าเครื่องตีได้เลยค่ะเปิดความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีส่วนผสมจนกระทั่งมีลักษณะข้นและมีสีอ่อนลงใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 5-6 นาทีขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ด้วยค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดโถต่อไปเราจะเปิดที่ความเร็วต่ำค่ะจากนั้นเทนมใส่ลงไปเทเป็นสายแบบนี้เลยนะคะจนกระทั่งนมหมดค่ะต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลาหรืออาจจะใช้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1 นาทีเมื่อเสร็จแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตและเนยที่เราละลายไว้เทใส่ลงเป็นสายตามคลิปเลยค่ะเมื่อใส่เนยละลายและช็อกโกแลตหมดแล้วเราก็จะตีต่ออีกประมาณ1 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนค่ะต่อไปก็นำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่พิมพ์ค่ะจะใช้เป็นพิมพ์ขนาด 7x7x2.5 นิ้วค่ะใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเคาะเบาๆและคว่ำไว้พักไว้ให้เย็นค่ะเสร็จแล้วต่อไปจะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปอบค่ะเราจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ผสมกับช็อกโกแลตกานาดเพื่อราดบนหน้าเค้กค่ะอบจนกระทั่งมะม่วงหิมพานต์มีสีเหลืองอ่อนและส่งกลิ่นหอมค่ะจากนั้นเราก็ไปตีวิปปิ้งครีมถ้าใครใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลไอซิ่งแบบแจ็คนะคะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูจากนั้นก็นำไปปาดบนหน้าเค้กค่ะเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะนำออกจากพิมพ์แล้วก็นำมาปาดด้วยวิปครีมด้านบนแบบนี้ค่ะมากน้อยตามชอบเลยนะคะปาดเค้กเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นมาทำช็อกโกแลตกานาดค่ะใส่ดาร์กช็อกโกแลตและมิลค์ช็อกโกแลตลงไปในวิปปิ้งครีมแล้วก็นำไปตั้งไฟอ่อนๆหรือนำไปเวฟก็ได้ค่ะจากนั้นก็คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อละลายดีแล้วก็ยกลงจากเตาใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราอบไว้ค่ะคนให้เข้ากันพักไว้จนเย็นแล้วก็นำไปราดบนหน้าเค้กให้ทั่วค่ะราดบนหน้าเค้กเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นให้เค้กเสร็จตัวประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากพักไว้ในตู้เย็นจนเค้กเซ็ตตัวดีแล้วก็นำมาตัดแล้วก็เสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยกรุบกรอบด้วยช็อกโกแลตกานาดที่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะถ้าใครชอบทานเค้กช็อกโกแลตลองทำสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ